วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ขี้เกียจทำอาหารก็เลยชวนกันไปทานร้านอาหารในเมืองเดินเข้ามาในร้านโชคดีเลยที่คนไม่เยอะจะได้สั่งอาหารได้เร็วๆเมนูที่สั่งก็จะมีพิซซ่ามันฝรั่งทอดเห็ดกระเทียมแล้วก็สปาเกตตี้คาโบนาร่ามาลุยกันเลยป้าสปาเกตตี้คือฉ่ำเหมาะขนาดพิซซ่าก็เด็ดชิดเยิ้มๆคือเลิศแอบแย่งกินเห็ดแล้วหนึ่งอร่อยจริงๆร้านนี้แนะนำเลยพิซซ่า1 คำสปาเกตตี้1 คำจุดๆร้านนี้อยู่ในเวียงเพรสตันอังกฤษนะสูมาลองจิ้มกันดูเนอะ